ส้มตำ1 จานตัวแทนแดนอีสานนี่คือเมนูที่รวมรสเปรี้ยวเผ็ดหวานนัวอร่อยลงตัวสำหรับเทนรักสุขภาพผักผลไม้ปรุงรสเต็มจานไปหมดเหลือบมองไปยังปริมาณน้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บอาคิมิโมโตะอายิโนโมโตะที่ถูกโยนลงครกไปคลุกเคล้ากับมะละกอเส้นบางกรอบความคริสปี้จากกุ้งแห้งและถั่วฝักยาวหรือจากข้าวโพดก็ตามแต่ศรัทธาแต่ขอประทานโทษบ่อยๆอย่างผมศรัทธาในเนื้อสัตว์โอ้ยหาการใช้ฟันหน้าและฟันกรามบดขยี้กระชากโมเลกุลโปรตีนเหล่านั้นเพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะมาต่อสู้เพื่อลาบก้อยตอนเป็นเด็กก็ยังไม่ทาน แต่พอเรามาเข้ามากรุงเทพหรืออะไรเงี้ยเราก็มาทานประมาณอายุ18ส่วนใหญ่ก็จะทานเป็นตอนเป็นเด็กก็จะเป็นเนื้อย่างซะส่วนใหญ่เนื้อปิ้งบ้านนอกเลยใส่เกลือโรยเกลือแล้วก็ปิ้งก็ประมาณ14-15แล้วแต่คนเนาะบางที14-15บางคนก็กินเนี่ยแต่พี่เข้ามานี่พี่ก็ทานประมาณอายุ18 17 18แต่ตอนนั้นพี่ก็ยังไม่ทานขมถ้าเป็นคนอีสานเลยประเพณีคนอีสานเลยก็คือต้องล้มวัวถ้าเป็นงานแต่งช่วงสมัยก่อนก็จะล้มแต่ตอนหลังมาเขาไม่ล้มแล้วเขาไปซื้อที่ตลาด เพราะว่ามันไม่มีคนทำแล้ว รุ่นก่อนก็จะมีคนทำก็เวลาล้มวัวแต่ละทีเนี่ยเขาทำส่วนไหนใช้ทำอะไรก็ล้มวัวแต่ละทีก็จะมีหลายๆส่วนที่เอาไปใช้ทำเมนูกับข้าวเนาะก็ส่วนแรกๆเลยก็คือเสือร้องไห้เราไปก้อยเสือร้องไห้ก็คือไม่ใช่เสือที่เรามาย่างนะจะเป็นมันแข็งๆอยู่ระหว่างตรงหน้าอก2ข้างมันจะมีอยู่ประมาณสักยาวประมาณนี้เวลาเราถ้าคนอีสานกินดิบเลยเนี่ยเคี้ยวเข้าไปนี่ก็คือมันแตกละลายในปากถ้าเป็นเครื่องในก็อาจจะมีเอาไปทำต้มเปื่อยต้มเปื่อยบ้างแล้วก็คือส่วนใหญ่เลยก็จะไปก้อยก่อนอันดับแรกเพราะเนื้อมันสดซอยจุก็เรียกว่ากินคาโครงเลยก็คือล้มปุ๊บก็ทำไปกินไปด้วยสักเป๊กหนึ่งแล้วก็กินคาโครงเลยแล้วก็ไปทำแบบเมนูหลายๆอย่างเลยในส่วนก็จะมีเครื่องในก็จะมีส่วนที่มากินดิบไอ้ที่ไม่เหนียวอันไหนที่เหนียวเขาก็ไปต้มเปื่อยน้ำจิ้มก็พริกป่นข้าวคั่วแล้วก็ขี้เพี้ยน้ำปลาแค่นี้แหละก็จะทำถ้วยใหญ่ๆแล้วก็เราใช้ข้าวเหนียวมาคั่วใช้ข้าวเหนียวข้าวสารแล้วก็มาคั่วถ้าเป็นข้าวเจ้าคั่วไม่ได้คั่วให้ไม่ไหม้หน่อยนึงถ้าจะให้หอมเลยแท้ๆเลยต้องตำเนี่ยก็คือทำให้ความหอมของข้าวคั่วแล้วก็รสชาติดีขึ้นกว่าเดิมมันไม่เหมือนแบบน้ำจิ้มแบบเราใส่ไม่มีข้าวคั่วมันก็จะทำให้เป็นน้ำแบบก่อยๆไปเลยแต่ถ้าเราไปใส่ข้าวคั่วแล้วมันก็ทำให้เข้มข้นมากขึ้นขี้เพี้ยอ่อนก็จะเป็นขี้อ่อนของวัวเป็นความขมอีกอย่างหนึ่งแต่ถ้าเป็นดีเลยแท้ๆเลยก็จะเป็นมันจะกันออกมาจากตับใช่ ก็ถ้าเป็นขี้เพี้ยเลยเนาะก็จะเป็นขี้อ่อนของวัวแล้วพอหลังจากที่ไม่ได้ใช้ขี้เพี้ยก็จะเป็นความขมของดีก็จะออกมาจากตับเลยกันออกมาจากตับจะออกสีเป็นสีเขียวมรกตเลยการเอามาทำก้อยขมก็เราก็จะต้มให้มันสุกก่อนแล้วขี้เพี้ยอย่างเงี้ยมันไม่ต้องต้มใช่ไหมขี้เพี้ยก็ต้มครับคือถ้าเอามาก็แต่ว่ากลิ่นจะแรงไม่เหมือนดีจะไม่มีกลิ่นแต่ถ้าขี้เพี้ยมันก็เป็นกลิ่นขี้เลย เข้ากรุงเทพมาตอนแรกก็มาเป็นลูกน้องขายก๋วยเตี๋ยวครับ
ก็อยู่มาก็ประมาณ10 กว่าปี ตั้งหลักได้หน่อยก็ไปเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวเจ๊งครับก็เลยลองมาลงขายลาบดูคือตอนแรกที่ขายอยู่ตรงนั้นก็คือตอนที่เลิกขายก๋วยเตี๋ยวมาก็มาขายก็จะเป็นส่วนใหญ่เป็นคนอีสานมาทานนะขาย3 ทุ่มถึงตี 5ก็คือคนอีสานขับรถแท็กซี่3 ล้อเขาก็จะส่งรถประมาณตี 1คือเขาออกกะไปก็ส่งคืนรถตี 1เขาก็มาทานก็จะเป็นคนอีสานก็จะเป็นก้อยดิบซะส่วนใหญ่ก้อยดิบต้มเครื่องในผมถ้าเป็นลาบก็ส่วนมากก็เขาจะเรียกว่าเป็นลาบสุกซะมากกว่านะครับจะเป็นลาบเนื้อลาบหมูลาบไก่ลาบเป็ดแต่ถ้าเป็นก้อยเลยถ้าเป็นคนอีสานเลยก็จะเรียกว่าก้อยดิบผมก้อยดิบผมครับอีสานเขาจะเรียกว่าหวานเป็นลมผมเป็นยานะเขาก็เลยชอบกินผมซะมากก็คือถ้าพูดแบบอีสานก็คือผมแปะตายก็ประมาณว่าผมตายไม่เอาเรื่องอะประมาณเนี้ย ผมแปะตายก็คือแบบว่าประมาณว่าขมมาเลย ถ้าขมตายแล้วเขาจะไม่เอาเรื่องประมาณนี้ คณะแรกที่มาทานน้องจุฬาที่เรียนอยู่จุฬานะก็จะเป็นนิเทศเลยกลุ่มแรกเลยที่มาทาน พอน้องๆมาทานปุ๊บคนอีสานที่กินดิบก่อนหน้านี้ก็หายไปหมดเลย ก็เหลือแต่น้องๆคนไทยแล้วก็คนที่ทำงานตรงแถวๆนี้แล้วก็บอกกันต่อกันไปเรื่อยช่วงแรกยังไม่มีชื่อร้านน้องๆมาทานก็จะเรียกกันว่าเนื้อเทพร้านเนื้อเทพไปร้านเนื้อเทพกัน ก็จะมีกลุ่มหนึ่งเขาทานแบบบักบกย่างแล้วก็เนื้อย่างนะเขาก็จะแย่งกันตั้งชื่อให้ว่าเป็นร้านอะไรว่าเนื้อเทพดีกว่าอะไรประมาณนี้แล้วก็อีกคนนึงก็จะแบบบักบกพอบักบกพูดกันแบบปากต่อปากไปร้านบักบกในตำนานเขาจะเรียกกันตั้งแต่แรกเลยแล้วตอนหลังมาก็เลยแฟนก็เลยมาตั้งชื่อก็ตั้งชื่อเสน่ห์ก็โอเคนะครับเสน่ห์ลาบก้อยครับวันนี้ ไม่น่าเชื่อจริงๆรสชาติจากการฟังเรื่องราวต่างๆจะกลมกล่อมและอร่อยมากกว่ารสชาติที่สัมผัสได้จากปลายลิ้นแล้วมารอดูกันว่าวงในจะใจปั้มส่งผมไปเรียนเรื่องลาบที่เหนือหรือไม่เอาใจช่วยผมทีครับลาบแท้กินกับอะไรตำไทยใส่กุ้งหรือก้อยลวกแค่สะดุ้งก็ดูเข้าทีลาบที่เมืองสกลก้อยที่เมืองอุบลล้มวัวที่งานมงคลเพราะมีคนช่วยจ่ายขอบคุณครับ